สวัสดีครับนักเรียนอาจารย์ A PMI Academy Pro นะครับในหัวข้อนี้นะครับเราก็จะมาอธิบายถึงหน้าที่ความรับผิดชอบของตัว Project Manager แน่นอนว่าตัว Certified นะครับ PMP เนี่ยจะเน้นไปที่ความสำคัญเกี่ยวข้องกับ Project Manager นะครับหรือผู้จัดการโครงการดังนั้นเนี่ยใน chapter นี้นะครับเราก็จะได้เรียนรู้ว่าหน้าที่ความรับผิดชอบของ Project Manager มีอะไรบ้างโดยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับหน้าที่ความรับผิดชอบของ Project Manager เนี่ยถ้าดูจากรูปนะฮะมันจะมีหลากหลายมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเราต้องเกี่ยวข้องกับ Line Management นะครับคือการบริหารจัดการในแนวเดียวกันนะฮะ Line เดียวกันอาจจะเป็น PM เดียวกันหรืออะไรก็ว่ากันไปต้องเข้าใจเรื่องอะไรต้องเข้าใจเรื่องคอสการบริหารจัดการเรื่องคอสต้องเข้าใจเรื่องการสื่อสารนะครับเข้าใจเรื่องคุณภาพแล้วก็ดูซิว่า Product ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง Statusนะฮะต้องรู้จัก Product ด้วยนะฮะแล้วก็ต้องรู้ว่าความต้องการของ Project เนี่ยคืออะไร Product คืออะไรต้องรู้เรื่อง Change User Need เขาต้องการอะไรจากลูกค้าต้องการอะไรจากเรานะฮะเราต้องเข้าใจเรื่องการ Monitor การกำกับดูแลการวางแผนต้องเข้าใจว่าเราจะ manage โครงการให้เป็น Teamwork ยังไงแล้วก็ต้องมีกลยุทธ์ต่างๆเพื่อที่จะ manage โครงการให้ Success เห็นแล้วนะครับจากภาพนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีหลากหลายนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ควรที่จะเข้าไปดูในรายละเอียดว่าตอนช่วงสเตจไหนนะครับหรือช่วง development stage ต่างๆเนี่ยของตัว project manager เนี่ยมันเป็นยังไงซึ่งแน่นอนว่า project manager เนี่ยก็คือเขาจะเล่นบทที่เป็น critical มากเลยนะครับเพราะว่าเขามีหน้าที่ในการ direction คือกำหนดทิศทางของโครงการเป็นrole ที่ต้องมีความเป็นผู้นำในทีมเพื่อที่จะให้โปรเจกต์สำเร็จตาม Project Objective ตาม Scope Time Cost Quality อะไรต่างๆซึ่งหน้าที่ความรับผิดชอบนี้เราจะต้องเคลียร์นะฮะวิชั่นก็คือเคลียร์ภาพชัดตลอดโครงการนะครับเพราะว่าบางทีลูกทีมก็ต้องเห็นความชัดเจนว่าโปรเจกต์เราดำเนินไปทิศทางไหนโดยที่ Project Manager เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะต้อง involve นะครับตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปิดเลยนะปิดโครงการนะเขาเรียก initiation through closing เพราะเราเริ่มตั้งแต่แรกเนี่ยเราจะรู้ว่ามันมีอะไรบ้าง constraint อะไรบ้างข้อจำกัดอะไรบ้างแต่ก็มันก็มีบางองค์กรเหมือนกันครับที่ project manager อาจจะ involve ในช่วง evaluation คือการประเมินการวิเคราะห์ว่า activity ในโครงการเนี่ยมันเป็นยังไงก็คือเหมือนทำงานร่วมกับคนที่ไปหางานมาเขาเรียก business analyst อะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือ BD ต่างๆนะฮะเขาก็ต้องมาถามเรานะเราเป็น PM เพราะเรามีหน้าที่ในการเป็น develop คือการ project development ก็คือทำให้โปรเจกต์ที่ให้เรามาเนี่ยสำเร็จลุล่วงไปซึ่งกิจกรรมเนี่ยมันก็ของ project manager ก็รวมถึงการเป็นที่ปรึกษากับทางทีมผู้บริหารทางด้านทางธุรกิจนะฮะไปหางานมานะครับต่างๆนะ unit leader นะครับเพราะว่าเขาหางานมาเขาก็ต้องรู้ว่าproject manager เนี่ยจะช่วยเขายังไงนะฮะอาจจะมีไอเดียกลยุทธ์ต่างๆนะฮะเพื่อที่จะให้ทางด้านผู้บริหารหรือทาง business leader เนี่ยนะครับทางธุรกิจเนี่ยนะเขาจะได้เห็นแล้วก็จะ improve เราควรจะทำให้องค์กรเรามี performance ที่ดีขึ้นยังไงนะครับแล้วบางทีก็จะได้ตอบโจทย์ลูกค้าซึ่งนอกจากนั้นเนี่ยบางองค์กรก็อาจจะให้ project manager เนี่ยก็คือสามารถที่จะ manage หรือเป็นผู้ช่วยถูกเรียกได้เลยครับถูกเรียกไปช่วยทาง business analyst นะฮะวิเคราะห์ทางเชิงธุรกิจในกรณีธุรกิจ business case development ต่างๆในแง่มุมของ portfolio management การบริหาร portfolio แล้วก็โปรเจกต์เพราะว่าบางครั้งเนี่ย business analyst อาจจะไม่เข้าใจตัวลักษณะการบริหารโครงการยังไง project manager ก็มีส่วนช่วยในการให้คำแนะนำแล้วก็ add ไว้ไปนะฮะมันก็จะได้เวลาเราไปพบลูกค้าทางทีมนั้นก็จะได้มีความมั่นใจมากขึ้นแล้วก็จะมีโอกาสได้งานมากขึ้นซึ่งตัว project manager เนี่ยต้อง follow กิจกรรมต่างๆแล้วก็ต้องเวลาเรา manage โครงการเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจว่าสิ่งที่ได้มาตอบโจทย์ทางธุรกิจหรือเปล่าโดย ultimately นี่คือโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยหน้าที่ในการบริหารโครงการเนี่ยนะครับก็มีส่วนในการเลือกสรรต่างๆว่าให้มันเหมาะกับองค์กรว่า project management process อะไรที่ควรจะเหมาะสมกับโครงการก็คืออย่างที่อาจารย์กล่าวไว้ในบทที่แล้วนะครับว่าไอตัว standard เนี่ยมีทั้งหมด49 process เราไม่จำเป็นจะต้องใช้ทั้ง49 process ดังนั้นโลของหน้าที่ของ project manager เนี่ยก็จะเลือกให้เหมาะสมกับองค์กรด้วยลักษณะของโปรเจกต์ด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นหน้าที่หลักเหมือนกันโดยที่หน้าที่ของตัว project manager เนี่ยคล้ายๆ conductor สำหรับ large orchestra ฮะวงออร์เคสตราขนาดใหญ่คือเขาไม่ได้เป็นคนเล่นดนตรีหรอก
แต่เขาเป็นคนที่กำกับคนนี้คนเล่นเสียงดนตรีตัวนี้ต้องขึ้นอันนี้ต้องหยุดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยหน้าที่คล้ายๆกับเขาเรียกคล้ายๆกับตัวคอนดักเตอร์ถ้าเรามาดูคำนิยามของโปรเจกต์แมเนเจอร์นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับตัวตำแหน่งอื่นก็คือโปรเจกต์แมเนเจอร์เนี่ยเขามีหน้าที่คือ perform organize เพื่อเป็น lead ทีมที่มีความรับผิดชอบเขารับผิดชอบเพื่อให้โปรเจกต์สำเร็จตาม objective ที่บอกไว้แล้วคือ scope time cost ส่วน function manager ก็คือในแต่ละแผนกเนี่ยโฟกัสก็คือโฟกัส on ที่ว่ากำกับดูแลสำหรับว่าในหน่วยงานของเขาไม่ว่าจะเป็นdiscipline ทาง IT project dev discipline ทาง procurement หรือเป็นทางฟังก์ชันต่างๆที่เกี่ยวข้องในโครงการเพื่อให้ตอบโจทย์ทาง business unit นั้นนะฮะเรียก function manager ส่วน operation manager นะหน้าที่ความรับผิดชอบก็คือให้แน่ใจว่าไอ้สิ่งที่เขาผลิตออกไปเนี่ย business operation เนี่ยมีประสิทธิภาพแล้วก็มีคุณภาพที่ดีลูกค้าโอเคแล้วก็สามารถผลิต production หรือ production ให้ได้ตามที่ลูกค้าต้องการอันนี้ก็จะเป็นหน้าที่หลากหลายโดย project manager เนี่ยเขาเรียกว่า sphere of influence ก็คือว่ามันจะเป็นลักษณะของวงรีนะว่าตัว project manager เรามีอิทธิพลกับใครบ้างดูในวงในเนี่ยเราจะเห็นว่าเราโปรเจกต์แมเนเจอร์อยู่ตรงนี้นะครับซึ่งพอถัดออกไปวงนอกเนี่ยเราก็จะไปเกี่ยวข้องกับโปรเจกต์ทีมของเรา PPP Manager นะครับโปรเจกต์แมเนเจอร์อันอื่นโปรแกรมแมเนเจอร์ Portfolio Manager หรืออาจจะพวก Resource Manager ที่ต้อง provide เรื่องบุคลากรให้เรานะครับและห่างต่อไปอีกก็จะไปเกี่ยวข้องกับสปอนเซอร์นะครับคนที่ assign เราหรือว่าเป็น governing body steering ก็คือเป็นลักษณะของตัวบอร์ดต่างๆที่ใช้ในการไดฟ์ในเรื่องโปรเจกต์นะครับหรือคอมมิตี้ต่างๆ PMO ต่างๆแล้วถัดออกไปนอกสุดเนี่ยอาจจะ stakeholder ที่เกี่ยวข้องอื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้องในโครงการอาจจะเป็นซัพพลายเออร์ครับอาจจะเกี่ยวข้องเป็นลูกค้าที่จ้างเราหรือ end user ที่ได้ใช้เวลาเราส่งมอบของหรือส่งมอบงานให้กับทาง operation อะไรพวกนี้นะฮะก็จะเป็น end user งั้นพี่ project manager ก็จะมีอิทธิพลต่างๆนะฮะบุคลากรหรือว่า stakeholder ใดๆที่มีอิทธิพลให้โครงการเราประสบความสำเร็จนะ project manager ก็ต้องเข้าใจเรื่องนี้โดยที่ project manager ต้องเก่งในเรื่องใดแน่นอนว่ามันก็จะมีทั้งหมดจากรูปก็จะมีทั้งหมด6เรื่องนะฮะที่ project manager ต้องเก่งอะไรบ้างเราไปดูกันนะฮะ project manager competency นะก็ต้องเก่งในเรื่องของที่เป็น project management ก็ต้องเก่งเรื่อง project เห็นไหมฮะproject manager บริหารโครงการก็ต้องเก่งเรื่อง project ก็คือ project manager ก็ต้องเก่งเรื่อง technical เรื่อง project management คือการบริหารโครงการยังไงโดยใช้องค์ความรู้สกิลหรือพฤติกรรมยังไงที่จะสามารถ manage project นะฮะโปรแกรมหรือ portfolio นะครับก็ต้องมีแง่มุมเรื่อง technical ทางด้าน management นะครับเขาเป็นหน้าที่ของเขาเราต้องมีหน้าที่เก่งในเรื่องของ leadership ก็คือต้องใช้ knowledge สามารถที่จะไกด์ลูกทีมได้ motivate ลูกทีมนะครับ direct ทีมช่วยให้องค์กรเนี่ยสามารถที่จะเสร็จนอกจากโปรเจกต์เสร็จ time scope time cost ทันเวลาแล้วก็ต้องตอบโจทย์ธุรกิจด้วยแล้วก็ต้องมีความรู้เรื่องกลยุทธ์เกี่ยวทางด้านธุรกิจต่างๆนะครับเพราะว่าเราจะรู้ว่า core business ขององค์กรเราเป็นยังไงนะฮะเราก็ต้องใช้ความเป็นองค์ความรู้ทางด้านอุตสาหกรรมที่คุณเกี่ยวข้องเพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพให้ดีขึ้นนะฮะแล้วก็สามารถที่จะส่งมอบผลลัพธ์ทางธุรกิจอย่างน่าเหลือเชื่อนะครับเรามาดูกันนะครับว่าตัว Technical Project Management เนี่ยที่ Project Manager เนี่ยต้องให้การโฟกัสนะครับก็คือเพราะว่าตัว Technical Project Management เนี่ยถือว่าเป็น Critical มากเลยนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะคุณเป็นผู้จัดการโครงการคุณมีหน้าที่ในการบริหารโครงการดังนั้นคุณก็ต้องเก่งเรื่อง Project Management โดยที่มันก็จะมี Top List นะฮะที่คุณจะต้องรู้เรื่องนะครับ Project คุณจะต้อง manage คือเราต้องรู้ว่าตัวไหนคือ Critical Success Factor สำหรับโครงการนะฮะไม่ว่าจะเป็น Owner หรือเป็นลักษณะของการบริหาร Project Team ยังไงนะครับแล้วก็พยายามเคลียร์เรื่องสโคปยังไงแล้วก็ต้องเก่งเรื่อง schedule ด้วยนะฮะเราก็ต้องเพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้าเนี่ยมักจะต้องการใน time frame ที่กำหนดแล้วก็ต้องรู้ว่าสามารถที่จะเก่งเรื่อง financial report นะฮะต่างๆหรือการจัดการปัญหา issue log หรือการบริหารจัดการเรื่องปัญหาต่างๆให้ได้ดีนอกจากนั้นนี่การบริหารโครงการเนี่ยมันมีทั้งแบบ traditional แล้วก็ agile นะฮะก็คือ traditional ก็คือ scope time cost เคลียร์แต่เริ่มต้นส่วน agile เนี่ยลักษณะของ scope feature function เปลี่ยนได้ตลอดเวลาเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าเราจะเลือกให้เหมาะสมเราควรจะเลือกmethodology ไหนว่าจะเป็น traditional หรือ agile เลือกเครื่องมือประเภทไหนเทคนิคยังไง method อะไรนะฮะในแต่ละโครงการแล้วก็ต้องสามารถที่จะทำแผนทางด้านเวลานะตลอดโครงการนะจัดลำดับความสัมพันธ์ว่าไหนมาก่อนมาหลัง manage project element ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่อง schedule cost resource ต่างๆก็คือเรื่องคนของเครื่องจักรแล้วก็ manage ความเสี่ยงให้ได้ด้วยอันนี้ก็จะเป็น technical project management นอกจากนั้นก็จะต้องสามารถที่จะดูใน
ภาพรวมที่ high level ขององค์กรนะฮะแล้วมีความสามารถในการเจรจาต่อรองอย่างมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ต้อง implement การตัดสินใจแล้วก็ action แบบทันเวลาแล้วก็ทำงาน knowledge ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นทำงานร่วมกับ knowledge อื่นๆหรือแผนกอื่นไม่ว่าจะเป็นการเงินทางด้านการตลาดหรือทางด้าน operation นะฮะเพราะเราจะต้องสื่อสารกับพวกต่างๆอย่างนั้นไม่ว่าจะเป็นการเงินเราใช้เงินเกินไหมนะฮะการตลาดตอนนี้ไอสินค้าหรือโปรเจกต์ที่เราทำอยู่เนี่ยควรจะมีการปรับปรุงแก้ไขไหมหรือว่าเราส่งมอบไปให้กับ operation เนี่ยเขาโอเคหรือเปล่านะฮะมีประสิทธิภาพแล้วก็มีคุณภาพที่ดีหรือไม่แล้วก็ต้อง develop apply product ต่างๆแล้วก็ความสามารถหรือว่ามีความชำนาญทางด้านอุตสาหกรรมนั้นๆเข้าไปด้วยนะครับมันก็จะทำให้โปรเจกต์เนี่ยมี value มากขึ้นดังนั้นเนี่ย project manager เนี่ยนะครับก็ต้องเป็นลักษณะเป็นมีองค์ความรู้หลากหลายเรียก knowledgeable เพียงพอสำหรับธุรกิจด้วยก็คือเราก็ต้องรู้ว่าในแง่มุมของธุรกิจเนี่ยของโครงการเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันยังไงเราก็จะต้อง deliver งานให้ได้ตามตอบโจทย์ธุรกิจทำงานร่วมกับ project sponsor ด้วยทำงานกับทีมทำงานกับผู้เชี่ยวชาญต่างๆนะครับเพื่อพัฒนาโปรเจกต์ delivery หรือกลยุทธ์ให้เหมาะสมแล้วก็ต้อง implement กลยุทธ์ต่างๆที่พยายามที่จะ maximize คือเพิ่มให้ธุรกิจมีความคุ้มค่าและมี value มากขึ้นในโครงการนอกจากนั้นเนี่ย project manager เนี่ยนะครับก็ต้องเข้าใจได้ว่าในแง่มุมขององค์กรต่างๆคือต้องเข้าใจกลยุทธ์ขององค์กรเข้าใจพันธกิจของโครงการว่ามีมิชชั่นอะไร goal objective Product Service ต่างๆนะฮะหรือรวมแม้กระทั่ง Operation ว่าอยู่ตรงไหน Location อยู่ตรงไหนชนิดเป็นยังไงแล้วก็ต้องใช้เทคโนโลยีประมาณไหนนะฮะการตลาด Condition เป็นยังไงถ้าสมมุติเรา Deliver ไม่ทันตาม Operation Deliver ไม่ทันตามตลาดจะส่งผลกระทบต่อธุรกิจยังไงต้องดูคู่แข่งด้วยนะฮะว่าคู่แข่งเราเนี่ยเป็นอะไรบ้างมีใครบ้างตำแหน่งใน Marketplace เป็นยังไงดังนั้น Project Manager ก็ต้อง Apply Knowledge ต่างๆข้อมูลเกี่ยวกับองค์กรต่างๆเพื่อให้แน่ใจว่า Alignment กับกลยุทธ์ Mission Goal Objective นะลำดับความสำคัญนะครับแล้วก็องค์ความรู้ต่างๆเทคนิคต่างๆนะครับเพื่อที่จะ Deliver ของ Product หรือ Service ให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพทันเวลาโดยที่ Project Manager เนี่ยถ้าเราพิจารณาแล้วว่ามันมีความสำคัญนะครับต่อธุรกิจและกลยุทธ์อย่างไงบ้างดังนั้นเนี่ยเราจะมาดูซิว่าตัว Project Manager ต้องเข้าใจนะฮะความสัมพันธ์ระหว่างโปรเจกต์กับองค์กรยังไงนะฮะเราต้องเข้าใจเรื่องความเสี่ยงแล้วก็ปัญหาต่างๆ issue ที่เกิดขึ้นเข้าใจเรื่องการเงินเข้าใจเรื่องว่า cost เมื่อเปรียบเทียบกับ cost benefit analysis ต้องเข้าใจ net present value return on invest นะครับก็คือต้องเข้าใจเรื่องการเงินด้วยนะครับแล้วก็มีหลากหลายที่พิจารณานะฮะต้องเข้าใจ business value นะครับว่าตอนนี้เราควรจะส่งมอบโครงการเพื่อตอบโจทย์ทางธุรกิจยังไงแล้วโปรเจกต์ของเราเนี่ยจะสามารถที่จะเกิดขึ้นเห็นได้ชัดเนี่ยตามกลยุทธ์เมื่อไหร่ scope budget schedule และก็ quality เนี่ยมันมีความสำคัญกันดังนั้น project manager ต้องเข้าใจเรื่องพวกนี้เมื่อกี้ก็คือหัวข้อที่ผ่านมาเนี่ยเป็นลักษณะของ technical project management นะที่ project manager ต้องเก่งแล้วถัดไปก็คือว่าเรื่อง leadership skill เนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วย3หัวข้อหลักๆนะครับคือคุณจะต้องมีผู้นำมีทักษะทางด้านผู้นำเนี่ย deal กับ people นะฮะ dealing กับ with people แล้วก็ต้องเข้าใจเรื่อง politics power and นะฮะ getting things done ก็คือพยายามทำอะไรให้จบสิ้นนะฮะแล้วก็ quality and skill of leader ด้วยคุณเป็น leadership คุณก็ต้องมีคุณภาพทาง leader แล้วดูซิว่า leadership เนี่ยมันเป็นยังไงในหัวข้อแรกนะครับเราก็ต้อง dealing with people แล้วก็คือไงเราก็ต้องศึกษาว่าพฤติกรรมของ people หรือของคนทั่วๆไปเป็นยังไงเราจะ motivate คือจะกระตุ้นเขายังไงให้ทำงานกับเราอย่างมีประสิทธิภาพเราก็ต้อง strive to be a good leader เราต้องกระหายนะครับต้องเป็น good leader เป็นผู้นำที่ดีนะครับแล้วเราก็ต้อง apply ก็คือเอา leadership skill ทักษะต่างๆเนี่ย apply เข้าไปโดยที่มีคุณภาพนะฮะแล้วก็ทำงานเกี่ยวกับ project stakeholder หรือผู้มีเกี่ยวข้องต่างๆนอกจากนั้นนะครับ Project Manager นะฮะจะต้องเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์นะครับมองโลกในแง่ดีแล้วก็คิดบวกก็มีการจัดการความสัมพันธ์นะครับที่ดีและความขัดแย้งนะฮะมีการสื่อสารนะครับก็คือต้องมีการเคารพนะครับมีความเคารพมีซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็ดูด้วยว่ามีอะไรที่อ่อนไหวทางด้านวัฒนธรรมนะฮะเราก็ต้องเข้าไปกำกับดูแลก็ต้องมีความเป็นคนที่กล้าหาญนะครับเป็นนักแก้ปัญหานะครับแล้วก็จะต้องเป็นผู้ที่เด็ดขาดด้วยในบางครั้งแล้วก็ต้องให้เครดิตกับคนอื่นด้วยนะฮะเวลาเขาทำดีหรือเอาข้อมูลเขามานะฮะต้องgiveเครดิตแล้วก็ต้องเป็นผู้เรียนรู้ตลอดชีวิตเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของตัว leadership skill เรามาดูกันซิว่าตัว leadership เนี่ยสไตล์เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับถ้าดูแล้วนะครับมีเป็น10เลยนะครับไม่ว่าคุณจะเป็น leader โดยตำแหน่งหรือว่าคุณเป็น leader โดยที่คุณมีข้อมูลเยอะแยะนะครับหรือว่าคุณ leader แบบอ้างอิงนะครับหรือว่าตามสถานการณ์ต่างๆหรือส่วนตัวบุคคลนะฮะเป็นคนที่มีเสน่ห์
นะฮะ charismatic เนาะหรือว่าเป็นสไตล์แบบว่าใช้ความสัมพันธ์เพื่อเป็น leader นะครับความเป็น expert ก็เป็น leader ทาง expert ได้นะครับหรือว่าให้รางวัลนะฮะเน้นทางด้านรางวัลหรือเป็นลงโทษหรือบังคับอะไรต่างๆมีอะไรอีกมีเรื่องความปรับปลื้มนะฮะคือปลื้มปริ่มนะอันนี้คำอันนี้จะแปลว่าปลื้มปริ่มนะฮะอันนี้ก็คือเราเป็นลักษณะ leader ที่แบบพยายามให้อะไรต่างๆที่ความรู้สึกดีนะครับหรือว่า pleasure เพื่อที่จะให้งานออกมานะครับหรือเราดู guilty base นะฮะเราก็คือว่าดูซิว่าเขาทำผิดเขาก็ต้องได้งานต่อไปหรือว่าเป็นลักษณะผู้นำที่โน้มน้าวเก่งแล้วก็อาจจะหลีกเลี่ยงนะฮะ avoiding นะฮะก็แล้วแต่สไตล์เห็นไหมฮะมันก็มีหลากหลายงั้นเราก็จะต้องใช้สกิลพวกนี้เข้าไปในการจัดการกับคนนะฮะ dealing with the people นะครับเราลองมาดูซิว่าการเปรียบเทียบระหว่างความเป็นผู้นำแล้วก็ management นะฮะ leadership กับ management ต่างกันยังไงนะฮะถ้าดูนะ management ก็เน้นกำหนดทิศทางแล้วฮะก็คือมี power ก็คือเขามีตำแหน่งนะฮะก็ management ไปนะฮะส่วน leadership ก็จะให้ guide influence นะอิทธิพลให้เขาทำไปตามนั้นนะครับแล้วก็พยายามที่จะ collaborate คือสมัครสมานสามัคคีนะฮะใช้ความสำคัญทางด้าน power จนใหญ่จะค่อยความสำคัญมากกว่า management ต้อง maintain นะครับส่วน leadership ก็ต้อง develop ให้ดีขึ้นอันนี้ maintain คงให้อยู่เหมือนเดิมนะครับส่วน management ก็จะเป็นลักษณะการจัดการส่วน leadership ก็พยายามกระตุ้นให้เขาคิดอะไรที่ใหม่ๆเขาเรียก innovation management focus ตรงระบบแล้วก็โครงสร้าง leadership โฟกัสความสัมพันธ์กับคนนะฮะให้มันดีขึ้น management rely on control อันนี้จะ inspire คือให้แรงบันดาลใจแล้วก็เชื่อใจนะครับ management จะโฟกัสใกล้ๆว่าgoal เนี่ยเทอม goal คือให้เสร็จภายใน goal ที่ต้องการนะครับส่วน leadership ก็จะเป็นโฟกัสใน long time นะฮะคือ long range วิสัยทัศน์อันไกลนะครับ management จะถามว่าทำยังไงเมื่อไหร่จะเสร็จเมื่อไหร่ส่วน leadership จะถามอะไรแล้วทำไมนะฮะเนี่ยคุณก็ต้องดูเปรียบเทียบกันนะครับ management focus on bottom lineนะฮะให้ได้ส่วนตัว leadership focus on horizontal นะฮะให้แนวขนานนะครับ accept นะครับ status code นะครับก็ยอมรับทางด้านต่างๆนะครับส่วนนี้ก็คือchallenge นะครับใน status code นะครับส่วน management ก็ดูติง right คือทำให้ถูกต้องตามแบบแผนนะครับส่วนนี้ leadership คือ do the right thing ก็คือเลือกสิ่งที่ถูกต้องนะฮะเหมาะสมกับตอนนี้อะไรประมาณนั้นส่วนอันสุดท้ายนะครับ management ก็จะโฟกัสoperation ก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นนะฮะแล้วก็ต้องแก้ไข problem solving ไปส่วน leadership ก็จะโฟกัส on วิสัยทัศน์ alignment motivate และ inspiration เห็นไหมฮะ leadership จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ beyond มากกว่า management เยอะนะครับเรามาดู leadership style กันดีกว่าโดย leadership style ของ project manager นะฮะก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาฮะตามเวลาที่ผ่านไปเพราะว่ามันมีแฟกเตอร์หลายอย่างที่เราจะต้องใช้สไตล์ไหนซึ่งตัว major หลักๆเพื่อพิจารณานะครับในการใช้สไตล์ของความเป็นผู้นำเนี่ยมันก็จะมีอยู่4 quadrant นะฮะ leadership characteristic ก็คือคุณลักษณะของความเป็นผู้นำเราก็ต้องดูว่า attitude เป็นยังไงอารมณ์เป็นยังไงความต้องการนะฮะทำแล้วมี value ไหมแล้วก็ ethic คือตามคุณธรรมหรือเปล่าเช่นกันนะครับ team leader ก็มีลักษณะเป็นยังไงแล้วก็ลักษณะของสภาพแวดล้อมสังคมสถานการณ์เป็นยังไงทางด้านเศรษฐศาสตร์ทางด้าน politics เราค่อยเลือก leadership style เข้าไปจัดการนะครับหรือว่าองค์กรลักษณะขององค์กรเป็นไงจุดประสงค์ขององค์กรเป็นยังไงโครงสร้างขององค์กรเป็นยังไงลักษณะของการทำงานเป็นยังไงนะฮะเห็นไหมฮะการจะใช้ leadership style ไหนเนี่ยก็ต้องดูทั้ง4 quadrant ไม่ว่าจะเป็นลักษณะของผู้นำทีมบรรยากาศแวดล้อมหรือไม่ก็องค์กรเนี่ยเราก็จะมาแอพพลายกันว่าเป็นยังไงเรามาดูกันว่า the most common example of this style นะครับก็คือว่าตัวอย่างของ leadership style เนี่ยมันมีอะไรบ้างเพื่อเราเป็น project manager เราจะได้ปรับใช้ตามสถานการณ์นะครับอันแรกนะครับเขาเรียกว่า Rising Flare นะครับหรือเขาเรียกว่าเป็นผู้นำแบบเสรีนิยมนะครับเป็นผู้นำก็จะปล่อยให้ผู้ร่วมงานตัดสินใจเองนะครับดำเนินการด้วยตัวเองนะครับคือไม่ต้องรอการตัดสินใจจากผู้บังคับบัญชาอะไรประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว lazy fair นะครับเหมือนขี้เกียจปล่อยมืออะไรเงี้ยให้เขาทำตัดสินใจเองส่วน transactional leadership นะฮะก็จะเป็นผู้นำเชิงเป้าหมายนะครับก็คือการที่ผู้นำเนี่ยจะชี้นำนะฮะหรือว่าจูงใจให้ผู้ปฏิบัติตามเป้าหมายที่กำหนดนะฮะโดยระบุความชัดเจนด้านบทบาทโครงสร้างงานและสิ่งที่ต้องการจากงานนะฮะแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนกันนะฮะด้วยสิ่งตอบแทนที่ผู้ตามต้องการนะครับอันนี้ก็จะเป็นแรงผลักดันเพื่อที่จะให้บรรลุจุดมุ่งหมายตามที่คาดหวังอันนี้ก็ transactional นะครับส่วน servant leader นะครับก็ถ้าเป็น
เขาเรียกว่าเป็นผู้นำที่เป็นผู้รับใช้นะครับยังไงหรือเป็นผู้นำแบบฝ่ายบริการก็จะเป็นผู้นำที่จะมีลักษณะเป็นแบบเซิร์ฟทุกอย่างนะครับเพื่อให้งานมันออกได้นะฮะซัพพอร์ตสนับสนุนอะไรอย่างนี้ส่วนตัว transformational นะครับ transformational leadership ก็คือเป็นภาวะผู้นำถึงการเปลี่ยนแปลงนะครับก็คือ transformer อะไรประมาณนั้นนะครับหมายถึงว่าตัวผู้นำเนี่ยก็พฤติกรรมของผู้นำก็จะแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการจัดการกระบวนการจัดการนะฮะที่เป็นผู้นำที่มีอิทธิพลต่อผู้ตามมากเลยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของตัว transformational leadership โดยที่ผู้นำการเปลี่ยนแปลงที่ดีเนี่ยก็ต้องตระหนักถึงความต้องการของผู้ตามและกระตุ้นให้ผู้ทำตามทำได้ด้วยอันนี้นะครับเขาเรียกว่า charismatic leadership คือภาวะผู้นำแบบมีแบบความสามารถพิเศษนะครับก็คือเป็นผู้นำที่เขาเรียกว่ามีความสามารถพิเศษบุคคลที่มีพรสวรรค์ที่สามารถทำงานได้สำเร็จอย่างน่าอัศจรรย์ทั้งยังสามารถทำนายเหตุการณ์และคาดการณ์ล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำอันนี้ตัวนี้จะมีเสน่ห์ส่วน interactional leadership นะฮะก็เป็นผู้นำที่เขาเรียก interact ก็มีการโต้ตอบก็คือเราก็สามารถที่จะเป็นผู้นำที่ตอบโจทย์ได้ทุกอย่างนะ interact นะครับไม่ว่าจะเป็นหรือเป็นการผสมผสานไม่ว่าจะเป็นผู้นำสไตล์ทางด้าน transactional lazy fair servant เนี่ยก็จะ interact ได้หมดนะฮะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของตัวอย่างของ leadership style นะครับเรามาดูบุคลิกภาพของ Project Manager นะครับมันจะต้องมีอะไรบ้าง1ก็คือ authentic นะครับก็จะเป็นลักษณะของน่าเชื่อถือน่าเคารพ portionous นะฮะก็คือจะเป็นลักษณะของเป็นคนที่สุภาพหรืออาจจะเป็นคน creative มีความคิดสร้างสรรค์นะครับเรียนรู้เรื่ององค์กรนะฮะรู้ว่า culture ในแต่ละองค์กรเป็นยังไงก็ต้องเข้าให้ถูกเป็นผู้ที่ฉลาดทางอารมณ์มีปัญญานะครับมี IQ เยอะนะครับเก่งหรือมีความสามารถบุคลิกภาพในการจัดการนะครับเข้าใจการเมืองเน้นการบริการเข้าสังคมได้นะครับแล้วก็คิดอย่างเป็นระบบอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของบุคลิกภาพที่ Project Manager ที่จะต้องศึกษาและควรเรียนรู้ไว้นะครับส่วนในหัวข้อนี้นะครับก็จะเกี่ยวข้องกับ Project Manager แล้วก็การบริหารโครงการหรือ Project Management นะฮะก็คือว่าตัว Project Manager เนี่ยหรือว่าการบริหารโครงการเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเราต้อง perform ก็คือ integration ในหลายระดับในระดับ Project Manager ก็ต้อง integrate เข้ามาด้วยนะครับในระดับ process ต่างๆ49 process นะฮะที่เรา tailing มานะฮะเลือกสรรมาก็ต้องเอามา integrate ด้วยแล้วก็ในระดับที่ความเข้าใจเข้าไปแล้วก็ระดับ context คือบริบทต่างๆนะฮะเดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดแล้วก็นึกถึงความ complexity หรือความซับซ้อนของโครงการดังนั้นเนี่ย project manager เนี่ยต้อง integrate ทั้ง5ตัวแปรนะฮะ5 factor ที่จากรูปโดยตัวระดับแรกนี่เขาเรียกว่า the project level นะครับตัว project manager เนี่ยนะครับในขณะที่เราทำงานกับ project sponsor นะเราก็ต้องเข้าใจถึงตัวกลยุทธ์จุดประสงค์ขององค์กรนะฮะเราก็ต้องพยายามที่จะ manage โครงการให้ alignment ก็คือให้สอดคล้องกับทาง project activity และ result ของ project เนี่ยก็จะสอดคล้องกับไม่ว่าจะเป็นระดับ portfolio ระดับโปรแกรมหรือแม้กระทั่ง business area นะครับทางธุรกิจของเราซึ่งตัวนี้นะครับตัว project manager เนี่ยก็ต้อง execute ให้ได้ตาม strategy นะฮะกลยุทธ์ต่างๆหน้าที่ความรับผิดชอบนะฮะของตัว project manager ก็จะต้องไกด์ให้ทีมเนี่ยทำงานร่วมกันนะฮะแล้วก็พยายามที่จะโฟกัสในสิ่งที่จำเป็นจริงๆในระดับของ project level นะครับอย่าทำอะไรที่นอกเหนือไปนะครับอาจจะทำให้เสียเวลาได้ดังนั้นเนี่ยการ perform ในระดับของ project level เนี่ยเราจะประสบความสำเร็จได้เราต้องทำตลอดนะฮะโดยแม้กระทั่ง integrate ในเรื่องของ process ต่างๆ integrate ถึงองค์ความรู้ knowledge แล้วก็ integrate เรื่องคนนะฮะลักษณะคนที่แตกต่างกันไปส่วนตัว perform integration ในระดับ process level นะครับก็คือแน่นอนว่าเราก็ได้เรียนรู้คร่าวๆแล้วครับว่ามันมีเซตของ process นะครับ activity ต่างๆที่เราต้องพยายามที่จะเอาชนะเพื่อประสบความสำเร็จ achieve ใน project objective นะฮะก็คือ scope time cost quality หรืออะไรต่างๆนะฮะที่เป็น project objective ของโครงการเราซึ่งแน่นอนว่าในบาง process เนี่ยอาจจะต้องเกิดขึ้นในเมื่อมันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับเราก็ต้องเริ่ม initiate ก็คือเริ่มความคิดและต้อง create อะไรบางอย่างนะ create ขึ้นมาเพื่อทำ charter นะครับคือ charter ก็คือเราจะได้ข้อตกลงร่วมกันใน project team นะฮะซึ่ง project charter เดี๋ยวเราเรียนรู้ในเรื่อง integration เนี่ยมันเป็น internal commitment ในระหว่าง project team เรานะครับและตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งของตัวบางครั้งเนี่ย process มันก็อาจจะต้องมีการ overlap กันหรือการเกิดขึ้นในเวลาเดียวกันดังนั้นเนี่ยเวลาเราเข้าใจว่า process เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลง requirement ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะต้อง impact กับอะไรกับ scope เราก็ต้องรู้ schedule ต้องรู้ budget ก็ต้องรู้นะครับเมื่อมี requirement change นะครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็น the project เป็น process level นะครับยกตัวอย่างเช่นบางครั้งเนี่ยในการ control scope process นะฮะในเรื่อง scope เนี่ยเราต้อง control นะฮะแล้วก็ใน process เขาเรียกว่า perform
perform integration change control เนี่ยที่เรา involve เพราะว่ามันจะเกี่ยวข้องกับถ้าสมมติว่ามี change request เกิดขึ้นเนี่ยนะครับในตัว process ของ perform integration change control process เนี่ยก็เราก็จะต้องมันเกิดขึ้นปุ๊บเราก็ต้องพยายามที่จะถ้าสมมติว่า change ที่เกิด change request ที่ได้รับการ approve เนี่ยเราก็ต้องพยายาม integrate ว่า change ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันกระทบกับตัวใดบ้างอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของตัวการ perform integration ในระดับ process level นะครับเรามาดูการ integration ในระดับ cognitive level นะครับก็คือความรู้ความเข้าใจนะครับก็คือแน่นอนว่าเราเรียนรู้ลักษณะของ project ลักษณะของ process มานะครับหรือเราเรียนรู้ถึง method ต่างๆดังนั้นเนี่ย project manager ต้องรู้และเข้าใจว่าการจะ manage โครงการในแต่ละโครงการเนี่ยเราจะใช้ method ตัวไหนขึ้นอยู่กับลักษณะของโครงการขนาดเป็นยังไงนะครับไม่ว่าจะเป็นไซส์ความสลับซับซ้อนยังไงดังนั้นเนี่ย project manager เนี่ยก็ต้องเอามา integrate ด้วยหรือแม้กระทั่งเรื่อง culture วัฒนธรรมทางองค์กรเนี่ยมันเป็นยังไงดังนั้นการเพอร์ฟอร์มต่างๆเนี่ยโปรเจกต์แมเนเจอร์ก็ต้องเลือกให้เหมาะสมแล้วโปรเจกต์แมเนเจอร์เนี่ยต้องมีความสามารถมีทักษะทางด้านดีลกับคนนะฮะ deal with the people อย่างที่กล่าวมานะครับก็คือแล้วก็ต้องสามารถที่จะหาวิธีการหรือหาเวตัวเองที่จะ manage โครงการในลักษณะแตกต่างกันไปอันนี้ถูกไหมฮะโปรเจกต์แมเนเจอร์รู้และเข้าใจต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะคัดสรรเรียก tailoring ได้นะครับซึ่งแน่นอนว่าความมีประสิทธิภาพเนี่ยซึ่งในแต่ละ knowledge area เนี่ย project manager ต้องรู้เข้าใจเกี่ยวกับเรื่ององค์ความรู้ต่างๆทั้ง10 knowledge นะฮะที่อธิบายไปแล้วและต้อง apply ประสบการณ์ตัวเองนะฮะความรู้ความเข้าใจและความเป็นผู้นำ technical ทางด้าน management แล้วก็รู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่อง skill เรื่อง business เนี่ยเข้าไปในโปรเจกต์ซึ่งแน่นอนว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย project manager เนี่ยก็ต้องสามารถอะไรครับ integrate แม้กระทั่ง process ใน knowledge ต่างๆเพื่อที่จะยังไงก็ได้ให้โปรเจกต์เนี่ยผลลัพธ์ของโครงการนะประสบความสำเร็จอย่างที่ต้องการนะครับอันนี้ก็จะเป็นระดับ cognitive level นะระดับความรู้ความเข้าใจส่วนตัว integration ในระดับ context level นะฮะก็คือ context คือบริบทเราต้องเข้าใจว่าธุรกิจของเราที่ทำในโครงการของโปรเจกต์เราเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยเมื่อเทียบกับ10 ปี 20 ปีที่ผ่านไปแล้วเป็นยังไงบ้างตอนนี้มันมี new technology เข้ามาดังนั้นเนี่ยมันอาจจะมีดังนั้น project manager ต้องเข้าใจเรื่องเทคโนโลยีตัวใหม่เพื่อปรับใช้กับตัวโครงการในปัจจุบันเดี๋ยวนี้มี social network มี culture หลากหลายมี virtual team เสมือนทีมนะฮะก็คืออาจจะเป็นทีมที่อยู่ต่างประเทศแต่ไม่ได้มาทำงานที่เดียวกันแล้วก็จะมีคุณค่า value ต่างๆนะครับในโปรเจกต์เนี่ยตอนนี้มันเป็นยังไงต้องเข้าใจในระดับบริบทต่างๆโดย project manager ต้องพิจารณาว่าเราจะ implement หรือจะใช้บริบทตัวไหนนะครับเพื่อสื่อสารทางด้านการวางแผนการสื่อสารเพราะมันมี social network เนาะแล้วก็จะมีตัวการบริหารทางด้านองค์ความรู้เพื่อไกด์ให้ทีมนะครับเรามีองค์ความรู้เกิดขึ้นเสมอเราจะไกด์ให้ทีมยังไงนะ project manager ก็ต้องเข้าใจบริบทต่างๆนะครับในแง่มุมต่างๆนะฮะเวลาการ manage integration หรือการควบรวมหรือการบูรณาการต่างๆนะฮะในทุกๆระดับเข้าไปเนี่ย project manager จะต้องเข้าใจเรื่องพวกนี้ซึ่ง project manager สามารถตัดสินใจได้ว่าวิธีใดที่ใช้จะดีที่สุดสำหรับ element ต่างๆที่เกิดขึ้นในสภาพแวดล้อมนะครับในโปรเจกต์ของคุณทำยังไงก็ได้ให้ achieve นะครับดังนั้นคุณก็ต้องเข้าใจบริบทต่างๆเรามาดูตัวบริบทตัวสุดท้าย factor ตัวสุดท้ายนะครับที่ project manager ต้องเข้าใจว่า complexity ของโปรเจกต์เนี่ยมันเกิดจากอะไรได้บ้างแน่นอนมันจะมี3ตัวหลักๆก็คือจะเป็นลักษณะของระบบพฤติกรรมของระบบของเราองค์กรเรามี system behavior เป็นลักษณะแบบยุ่งยากไหมแล้วก็ human behavior นะครับลักษณะของพนักงานหรือโปรเจกต์ทีมของเราพฤติกรรมเป็นยังไงบ้างแล้วก็ลักษณะของงานที่มีความไม่แน่นอนนะครับในองค์กรของเราแล้วก็ในตัวสภาพสิ่งแวดล้อมขององค์กรเราด้วยนะฮะต้องพิจารณาซึ่งถ้าเรามาเข้าใจความหมายมันนะครับก็คือตัว system behavior เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะขององค์ประกอบมี component หลากหลายที่ลิงก์กัน process นี้ process นั้นเป็นยังไงในองค์กรเนี่ยเรายุ่งยากขนาดไหนเพราะว่าถ้ายิ่งยุ่งยากอย่างเช่นถ้ามันมีการ approve สัก4 เทียร์ 5 เทียร์เนี่ยมันก็จะยุ่งยากไหมอันนี้เราต้องเข้าใจส่วนตัว human behavior นี่ค่อนข้างที่จะคือต้องเป็นศาสตร์และศิลป์นะฮะเป็นสกิลของ project manager นะฮะต้องรู้ว่าในพฤติกรรมของมนุษย์ส่วนตัวและเป็นพฤติกรรมแบบกลุ่มเป็นยังไงเพื่อที่จะได้เรียนรู้และ apply ใช้ในโครงการอันที่3นะครับเขาเรียกว่า uncertainty หรือ ambiguity ก็คือความไม่แน่นอนนะฮะที่เกิดขึ้นบางทีปัญหาเกิดขึ้นทันทีทันใดเลยปัญหาเกิดพุ่นแล้วเราไม่เข้าใจ lack of understanding คือเราไม่เข้าใจแล้วสับสนเนี่ยถ้าไอตัว3อย่างเนี้ยรวมกันเนี่ยเขาเรียกว่า complexity project manager ก็ต้อง integrate ด้วยนะฮะในส่วนนี้
นะครับนอกจากนั้นเนี่ยไอตัว complexity เนี่ยนะครับก็เป็นลักษณะของโปรเจกต์ปกติมันจะมีอะไรบ้างก็จะมีแบบมีหลายๆส่วนเข้ามาประกอบกันมีจำนวนในการ connection หลายๆพาร์ทมีโปรแกรมหลายโปรแกรมมี equipment หลาย equipment เวลา commissioning ก็รวมกันเนี่ยเขาเรียกว่า process เรื่อง number condition จะเยอะนี่ก็จะซับซ้อนหรือลักษณะของเป็น dynamic มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาในแต่ละส่วนนะครับไม่มีหยุดนิ่งไม่ static เห็นไหมฮะหรือ behavior เนี่ยนะครับอะไรก็ได้ที่ interaction ที่เกิดขึ้นเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะอธิบายได้มันไม่ใช่อะไรที่มันง่ายๆsimple ดังนั้นเนี่ยบางทีมันอาจจะมี behavior ที่เกิดขึ้นมาทันทีทันใดก็ได้อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของตัวการ integration ต่างๆของ project manager ที่ต้องเข้าใจใน project level นะครับไปทวนดูนะ process level ความรู้ความเข้าใจนะ cognitive level นะแล้วก็ context บริบทต่างๆแล้วก็ความซับซ้อนต่างๆถึงตรงนี้นะครับก็จะจบเรื่องตัว the role of the project manager นะฮะหน้าที่ความรับผิดชอบของ project manager นะครับก็หวังว่านักเรียนต้องไปทวนนะแล้วเดี๋ยวเราก็ทำข้อสอบกันไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ